ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาเป็นฝรั่งนิดนึงนะคะคลิปนี้เราจะมาสอนการใช้ Sound Effect กับ Zoom นะคะโดยใช้คอมพิวเตอร์เพียงเครื่องเดียวนะคะจะมีวิธีการอย่างไรบ้างตามมาเลยค่ะวิธีการก็คือพวกเราก็จะต้องไปเอาตัว Sound Effect มาก่อนนะคะให้พวกเราไปที่ตัวเข้าไปที่Google เข้าไปที่ Google เสร็จแล้วนะคะอาจจะพิมพ์คำว่า Soundboard ก็ได้นะคะพิมพ์คำว่า Soundboard อย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็กด Enter มันก็จะขึ้นมานะคะมันจะขึ้นมาให้เราเลยว่ามันจะมี Sound Effect ที่เป็น Soundboard เนี่ยค่ะนะคะอยู่ในแอปพลิเคชันนะคะที่ชื่อว่า myinstant.com นะคะก็คือจริงๆก็คือไอ้เว็บตัวนี้แหละเป็นเว็บที่มีการทำ Soundboard เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปได้เลยพอเข้ามาปุ๊บนะคะพวกเราก็จะเห็นว่ามีนะคะปุ่มนะคะแล้วก็มีตัวอย่างเสียงนะคะขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะแต่ว่าข้อเสียของเว็บตัวนี้นะคะก็คือโฆษณามันจะเยอะสักหน่อยนึงนะคะก็ถ้าเราไม่ซีเรียสนะคะก็ช่างมันนะคะก็ปล่อยมันไปนะคะไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้อะไรกับโฆษณาใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาดูกันว่าเราจะเลือกใช้ซาวอะไรบ้างนะคะคือซาวตรงนี้มันจะมีเยอะมากนะคะแต่ว่าถ้าให้เรามาไล่ดูทีละอันเนี่ยบางทีมันก็ยากใช่ไหมคะเราสามารถที่จะค้นหาได้นะคะมันจะมีปุ่มค้นหาให้เราตรงนี้ค่ะก็คือตรง Search a Sound Button นะคะโดยใน Sound Button เนี่ยมันจะมีคนไทยอะค่ะเข้าไปอัปโหลดตัวที่เป็นเสียงเอาไว้ก็มีนะคะดังนั้นบางครั้งเนี่ยอาจจะถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะพิมพ์ศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเราสามารถลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดูก็ได้บางครั้งมันก็จะมีปุ่มตัวนี้ปรากฏขึ้นอยู่เช่นสมมติว่าเราจะลองหาซาวด์ที่เรียกว่าปรบมือเราก็พิมพ์ว่าปรบมือไปแล้วกด enter เนาะมันก็จะขึ้นแสดงว่ามีคนเนี่ยอัปโหลดไปเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นซาวด์ปรบมือนะคะเราลองกดฟังดูนะคะนี่คือเสียงปรบมือเนาะทีนี้เพื่อให้ง่ายต่อการใช้นะคะเวลาจะใช้เนี่ยให้มาค้นหาอย่างนี้ตลอดนี้ก็ไม่ไหวใช่ไหมคะเราก็กดตัวนี้เลยค่ะกดรูปหัวใจกดรูปหัวใจปรบมือตัวนี้นะคะเพื่ออะไรคะเพื่อให้มันเข้าไปสู่ my favorite ก็คือปุ่มที่เราชอบนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะตัวอาจารย์เองเนี่ยได้กดเข้าไปแล้วก็คือเป็นปุ่มที่อาจารย์เนี่ยชอบแล้วก็จะใช้บ่อยๆนะคะดังนั้นเวลาที่อาจารย์จะใช้งานเนี่ยอาจารย์ก็จะกดปุ่มหัวใจใช่ไหมคะเพื่อให้มันเป็น my favorite ก็คือเหมือนกับเป็นปุ่มที่เราชื่นชอบอะค่ะเก็บไว้นะคะเพื่อไว้ใช้งานนะคะดังนั้นให้เราลองค้นตรงซาวเนี่ยค่ะตรงซาวบัตทอนเนี่ยค่ะว่าเราชอบแบบไหนนะคะหรือถ้าเราอยากได้ปุ่มที่มันเป็นแบบเสียงเศร้าๆหน่อยเราอาจจะลองพิมพ์แซดดูมีไหมนะคะเราก็ลองกดฟังดูเนาะอย่างเช่นอันนี้เราก็จะได้ยินบ่อยๆใช่ไหมคะที่เป็นแซดเป็นเสียงไวโอลินถ้าเราชอบเราก็กดหัวใจตรงนี้ค่ะกดหัวใจตรงนี้เพื่อให้มันเข้าไปที่ My Favorite นะคะก็เลือกไว้นะคะเราก็ได้ชุดบอร์ดที่เป็นของเราเองเนี่ยค่ะนะคะสำหรับใช้งานย่อตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะคะย่อหน้าต่างมันเก็บไว้เสร็จแล้วเราก็เปิดเข้าไปที่ Zoom เนี่ยแหละค่ะโปรแกรม Zoom Meeting ของเราเนี่ยเข้ามาปุ๊บมันก็จะเข้ามาที่หน้าจอใช่ไหมคะซึ่งโดยปกติเดี๋ยวก็จะมีนักศึกษาเข้ามาเนาะนะคะแต่อันนี้เรายังไม่มีนักศึกษาเข้ามาเดี๋ยวจะมีตัวอย่างว่าพอนักศึกษาเข้ามาแล้วเราจะเล่นยังไงบ้างนะคะทีนี้ทำยังไงที่จะทำให้เสียง Sound Effect เนี่ยมันสามารถทำให้เราได้ยินด้วยทำให้นักศึกษาได้ยินด้วยนะคะให้ทุกท่านไปที่ตัวนี้นะคะไปที่การกดแชร์สกรีนนะคะคลิกขึ้นมานะคะคลิกขึ้นมาที่แชร์สกรีนหลังจากนั้นให้ไปที่ Advanced ไปคลิกที่ Advanced ตรงนี้นะคะจะกระแดะนิดนึงนะคะ Advanced นะคะเสร็จแล้วไปเลือกที่ Computer Audio คลิกตัวนี้นะคะแล้วก็เลือกแชร์เนาะหลังจากนั้น
เดี๋ยวเราก็อาจจะทำเป็น2หน้าต่างแล้วเราก็เรียกตัวแอปพลิเคชันเนี่ยนะคะ My Instant ของเราเนี่ยขึ้นมานะคะแล้วก็เข้าไปที่ My Favorite ที่เราเลือกไว้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราก็เลือกใช้ปุ่มสมมติว่าตอนนี้อาจารย์จะแบบว่ากำลังจะเชียร์อัพนักศึกษาว่าคุณทำได้คุณทำได้ I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about one day, spread my wings and fly away. นะคะหรือถ้าเรียกแล้วนักศึกษาไม่ตอบใช่ไหมคะเรียกใครก็ไม่ตอบเงียบกริบเราก็ส่งเสียงจิ้งหรีดไปอะไรเงี้ยค่ะนะคะก็เสียงเราก็จะสามารถใช้นะคะทั้งตัวเสียง sound effect แล้วก็การใช้ซูมไปพร้อมๆกันโดยใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกันนี่แหละค่ะในการทำงานไม่ต้องซื้อ iPad ใหม่นะคะแค่นี้ก็ทำให้การเรียนของเราสนุกมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะของการใช้ sound effect กันนะคะในวันนี้ว่าเป็นยังไงค่ะ Okay. และก็ยินดีต้อนรับอาจารย์เก่งนะคะ เอฟเฟกต์สุดฤทธิ์ สุด สุด ๆไปหาที่กันเดี๋ยวพี่แดงสอนอยู่แป๊บนึงนะครับ โอเคค่ะทุก เดี๋ยว ค ต้อน งให้รางวัล Entertainment Award แทบจะไม่ใช่อาจารย์อยู่แล้ว แทบจะเป็นดีเจอยู่แล้วเอานะคะทุกคนตกลงเราเรียนอะไรกันบ้างเสร็จแล้วลองไปทำกันดูนะคะ ใครมีเคล็ดลับนะคะอะไรที่ง่ายกว่านี้นะคะก็ลองมาแชร์กันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ